เมื่อมีเชื้อโรคตัวใหม่อุบัติขึ้นร่างกายและระบบคุ้มกันของเราจะอ่อนแอลงในเวลาเช่นนี้ถือเป็นความจำเป็นที่จะต้องสร้างวัคซีนอย่างเร่งด่วนเพื่อให้ภูมิคุ้มกันแพร่กระจายอย่างครอบคลุมและป้องกันให้มีการเสียชีวิตน้อยที่สุดแล้วเราจะสามารถพัฒนาวัคซีนที่จำเป็นที่สุดนี้ได้เร็วเพียงใดโดยทั่วไปการพัฒนาวัคซีนจะแบ่งเป็น3ระยะการวิจัยเพื่อการสำรวจที่เป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์ด้วยหลายวิธีการเพื่อค้นหารูปแบบวัคซีนที่ปลอดภัยและสร้างซ้ำได้เมื่อผ่านการตรวจสอบในห้องปฏิบัติการแล้ววัคซีนเหล่านี้ก็จะถูกนำเข้าสู่การทดสอบเพื่อประเมินความปลอดภัยประสิทธิผลและผลข้างเคียงของวัคซีนเหล่านี้ในประชากรหลากหลายกลุ่มท้ายสุดก็คือการผลิตวัคซีนเหล่านี้จะถูกผลิตและแพร่กระจายเพื่อการใช้ในสาธารณะภายในสถานการณ์ปกติกระบวนการนี้จะใช้เวลาประมาณ 15-20 ปีโดยเฉลี่ยแต่ในช่วงที่เกิดโรคระบาดกลุ่มนักวิจัยได้ใช้วิธีการทางกลยุทธ์หลายวิธีเพื่อให้ผ่านพ้นแต่ละระยะโดยเร็วที่สุดการวิจัยเพื่อการสำรวจน่าจะเป็นระยะที่มีความยืดหยุ่นมากที่สุดเป้าหมายของระยะนี้คือเพื่อค้นหาวิธีการที่ปลอดภัยในการแนะนำระบบภูมิคุ้มกันของเราให้รู้จักกับไวรัสหรือแบคทีเรียวิธีการนี้คือการให้ข้อมูลที่จำเป็นแก่ร่างกายของเราเพื่อสร้างสารภูมิต้านทานหรือแอนติบอดีที่สามารถต่อสู้กับเชื้อโรคจริงได้การกระตุ้นการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันอย่างปลอดภัยนั้นมีหลายวิธีแต่โดยทั่วไปรูปแบบที่มีประสิทธิภาพที่สุดนั้นมักเป็นวิธีการที่ช้าที่สุดในการผลิตวัคซีนเชื้อลดฤทธิ์แบบเดิมนั้นมีประสิทธิภาพในการปรับตัวยาวนานที่สุดแต่วัคซีนเหล่านี้ต้องอาศัยสายพันธุ์ไวรัสที่อ่อนฤทธิ์ที่มีการเพาะเลี้ยงเชื้อในเนื้อเยื่อที่ไม่ใช่เนื้อเยื่อมนุษย์เป็นเวลานานวัคซีนเชื้อตายใช้วิธีการที่รวดเร็วกว่าโดยใช้ความร้อนกรดหรือรังสีโดยตรงเพื่อให้เชื้อโรคอ่อนฤทธิ์วัคซีนที่สร้างจากบางส่วนของเชื้อโรคโดยการฉีดส่วนที่เป็นโปรตีนที่ไม่มีอันตรายของไวรัสนั้นสามารถสร้างได้อย่างรวดเร็วแต่วิธีการที่เร็วที่สุดเหล่านี้มีประสิทธิภาพในการปรับตัวน้อยกว่าซึ่งมีเพียง3รูปแบบเท่านั้นโดยแต่ละรูปแบบต่างก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียไม่มีวิธีการใดทั้งสิ้นที่สามารถรับประกันความสำเร็จผลและทุกวิธีเหล่านี้ใช้เวลานานในการวิจัยดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดในการเร่งให้รวดเร็วขึ้นคือการที่ห้องปฏิบัติการหลายแห่งใช้วิธีการที่แตกต่างกันในเวลาเดียวกันกลยุทธ์การแข่งขันสู่เส้นชัยนี้ได้สร้างวัคซีนไวรัสซิก้าตัวแรกที่ทดสอบได้ในเวลา7 เดือนและวัคซีนโควิด -19 ตัวแรกที่ทดสอบได้ในเวลาเพียง42 วันแต่การเริ่มต้นทดสอบนั้นไม่ได้หมายความว่าวัคซีนเหล่านี้จะสำเร็จผลรูปแบบเหล่านี้ถือว่าปลอดภัยและทำซ้ำได้ง่ายสามารถนำเข้าสู่การทดสอบทางคลินิกได้ในขณะที่ห้องปฏิบัติการอื่นๆยังคงดำเนินการทดสอบวิธีการอื่นๆอย่างต่อเนื่องทั้งนี้ไม่ว่าวัคซีนที่ทดสอบได้จะผลิตขึ้นภายใน4 เดือนหรือ4 ปีก็ตามแต่ขั้นตอนการพัฒนาวัคซีนขั้นต่อไปนั้นมักใช้เวลานานที่สุดและไม่สามารถคาดหมายได้การทดสอบทางคลินิกนั้นมี3 ระยะแต่ละระยะมีการศึกษาวิจัยหลายครั้งระยะที่1จะเน้นความสำคัญที่ความแรงในการตอบสนองของภูมิคุ้มกันที่ถูกกระตุ้นและพยายามตัดสินว่าวัคซีนนั้นปลอดภัยและมีประสิทธิผลหรือไม่การวิจัยระยะที่2เน้นความสำคัญที่การกำหนดขนาดที่ถูกต้องและกำหนดเวลาในการฉีดวัคซีนแก่ประชากรทั่วทุกกลุ่มและระยะที่3เป็นการกำหนดความปลอดภัยของวัคซีนสำหรับกลุ่มประชากรหลักที่ใช้วัคซีนและการระบุผลข้างเคียงที่พบได้น้อยมากและการตอบสนองเชิงลบการกำหนดตัวแปรหลายๆข้อและเน้นความสำคัญที่ความปลอดภัยระยะยาวทำให้การเร่งเวลาในการทดสอบทางคลินิกทำได้ยากมากในสถานการณ์เร่งด่วนกลุ่มนักวิจัยจะทำการวิจัย1 ระยะเป็นจำนวนมากในเวลาเดียวกันแต่ยังคงต้องปฏิบัติตามเกณฑ์ข้อกำหนดเรื่องความปลอดภัยอย่างเคร่งครัดก่อนเปลี่ยนเป็นระยะต่อไปในบางกรณีห้องปฏิบัติการอาจเร่งขั้นตอนนี้โดยใช้ประโยชน์จากการปรับปรุงการรักษาในอดีตในปี 2009 กลุ่มนักวิจัยได้ดัดแปลงวัคซีนไข้หวัดตามฤดูกาลเพื่อรักษา H1N1 โดยผลิตวัคซีนที่สามารถใช้อย่างแพร่หลายได้ในเวลาเพียง6 เดือนแต่วิธีการนี้ได้ผลกับเฉพาะเชื้อโรคที่เป็นที่คุ้นเคยซึ่งมีรูปแบบวัคซีนที่ได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลายเท่านั้นหลังจากการวิจัยระยะที่3ประสบความสำเร็จหน่วยงานผู้มีอำนาจกำกับดูแลของประเทศจะตรวจทานผลลัพธ์และอนุมัติวัคซีนที่ปลอดภัยเพื่อทำการผลิตวัคซีนทั้งหมดมีองค์ประกอบทางชีวภาพและทางเคมีแบบเฉพาะที่ไม่ซ้ำกันและจำเป็นต้องใช้กระบวนการพิเศษในการผลิตเพื่อเริ่มต้นการผลิตโดยเร็วที่สุดหลังจากวัคซีนได้รับอนุมัติโรงงานผลิตจะต้องได้รับการออกแบบที่สอดคล้องกับการวิจัยและการทดสอบโดยต้องมีการประสานงานอย่างต่อเนื่องระหว่างห้องปฏิบัติการและโรงงานผลิตตลอดจนทรัพยากรเพื่อปรับเปลี่ยนหากมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของวัคซีนอย่างกระทันหันแม้ว่าจะหมายถึงต้องโยนผลงานที่ทำมาทั้งเดือนทิ้งก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปความก้าวหน้าของการวิจัยเพื่อการสำรวจและการผลิตควรช่วยให้ขั้นตอนนี้รวดเร็วยิ่งขึ้นการวิจัยเบื้องต้นอาจกำจัดสื่อทางพันธุกรรมจากไวรัสต่างๆให้เป็นรูปแบบวัคซีนเดียวกันได้
วัคซีนชนิดสารพันธุกรรมทั้ง DNA และ mRNA เหล่านี้อาจช่วยเร่งความเร็วของทั้ง 3 ขั้นตอนในการผลิตวัคซีนได้ แต่จนกว่าการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่นี้จะเกิดขึ้นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดสำหรับห้องปฏิบัติการทั่วโลกคือการร่วมมือและประสานงานแบบคู่ขนานด้วยวิธีการรูปแบบต่างๆต่อไปโดยการแบ่งปันความรู้และทรัพยากรต่างๆนักวิทยาศาสตร์ก็สามารถแบ่งแยกและเอาชนะเชื้อโรคเหล่านี้ได้คุณเคยรู้สึกว่ายังไม่รู้จักร่างกายของตัวเองมากพอหรือไม่สมัครเป็นสมาชิกช่องนี้เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับทุกสิ่งนับตั้งแต่ศีรษะล้านไปจนถึงการเติบโตของกล้ามเนื้อและทำไมเราจึงมีเส้นผมเป็นหย่อมๆเช่นนี้คอยติดตามและใฝ่รู้อยู่เสมอ